วัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องพามายามปลาไหลน้ำกันโอ้ฝนตกแห้งมาขึ้นพี่น้องเพิ่งลังนั่นกันลันลังนั่นกันลันนั่นลังยุ่งมุมแต่ว่าบ่ฮู้ว่าป่าคือไอ้ฝนตกถึงลันเลยเดี๋ยวเขายังมาเบิ่งน้ำกันมายามปลาไหลกันพี่น้องโอ้เมื่อวานบ่ได้ใส่บูทพี่น้องยามปลาหอยซุ่มนี่แหละครับเมื่อวานป้อนวาบเลยตีนพี่น้องโอ้น้ำมันขึ้นคักทุกคนน้ำขึ้นคักอยู่น้อยหนึงคือปะยังไงส่งเป็นสีหนักๆอยู่อุ้ยมีตัวครับพี่น้องมีตัวนั่นเหรอครับตัวใหญ่เลยครับจักตัวปุ่นนี่เฮ้ยเอ็ดอะไรกับมันปลามันก็ดิ่นมาอย่างมีตัวพี่น้องมีตัวครับผมยาเด้อยาเด้อใหญ่เลยพี่น้องบาดยังใหญ่เลยบาดยังเต็มหรอกพี่น้องมันขนาดนั้นพี่น้องนะปึ๊บอุ้ยพี่น้องพี่น้องผมแห้งขึ้นว่ามันเหมือนฝนถึกฝนน้ำถึกจันเลยรันเลยทีนี้เดี๋ยวก็ได้ทั้งโหหลังแหบกันเดี๋ยวก็ได้สองหลังพี่น้องพี่น้องนี่กันโหฝนมันตกแห้งครับเพื่อนก็อันนี้ติดจันเลยพี่น้องไปอีกแล้วพอยังติดจันอีกแล้วหนูเลยขาวๆนี่ยังขาวๆอะไรพี่น้องใส่สามหลังคือเก้าพี่น้องเขาหลังเดียวอยู่ในสาว่าเขาเลยเพิ่งเลยเป็นไงบ้างยังตัวนึงครับพี่น้องสุดยอดเลยครับผมว่ากันไหมคลิปหน้าครับพี่น้องต้นปูตินนั่นนี่แหละมันๆครับผม